ได้ยินนะ เด้อสองสามอ้าวให้บอกยังไงล่ะเปียกหมดแล้วอ้าวนับใหม่ไม่หันกล้องหน้าถ่ายกล้องหน้าได้ถ่ายเปียกหมดแล้ว